วัสดีครับชาว Tattoo Brother สักแต่พูดวันนี้เราจะมาพูดถึงประเภทของรอยสักที่เรียกว่าฮอตฮิตที่สุดณเวลานี้นั่นก็คือ Minimal Tattoo นั่นเองตัวผมเองเนี่ยยอมรับเลยทั้งตัวผมไม่มีอะไรที่มันเป็น Minimal Tattoo เลยนะครับฉะนั้นวันนี้เราจะมาค้นหาเจ้า Minimal Tattoo กันและถ้าเราพูดถึงช่างสักที่ถือว่าติดท็อปของประเทศไทยในเรื่องของ Minimal Tattoo แล้วก็บูมโซแดดครับสวัสดีครับชาว Tattoo Brother สักแต่พูดวันนี้ผมมาแถวย่านอารีนะฮะไม่ได้พามากินข้าวหรือว่ากินกาแฟนะครับผมบอกก็เลยว่าผมมาที่ร้านสักแนวมินิมอลผมรับรองว่าเขาคือเจ้าพ่อสักมินิมอลที่ดังที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้สักดาราเยอะมากส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้หญิงนะครับบูมโซแดดนั่นเองมาดูกันนะฮะว่าที่มาที่ไปของเขาเป็นอย่างไรดูดิร้านเขานี่ผมบอกกันเลยว่าลึกลับน่าดูเลยพอเดินเข้ามาเนี่ยจากปากซอยหนึ่งนี่นะฮะเดินมาจนสุดซอยจะเจอนี่ Harley Davidson นะครับบอกแล้วรถมอเตอร์ไซค์เข้ากับรอยสักแน่นอนมาเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับบูมกันนะฮะต้องบอกไว้ก่อนนะครับคือร้านเขาเนี่ยไม่ได้สักลายมินิมอลที่บูมสักอย่างเดียวนะฮะเขามีช่างสักเนี่ยทั้งหมด3คนด้วยกันมีช่างสักผู้หญิงคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีช่างอาร์ตที่ตอนนี้กำลังสักอยู่เนี่ยนะฮะเธอกับลายใหญ่ๆแล้วก็นี่จัดไปสรุปคือคุณบอกว่า 97%คือผู้หญิง 96% ใช่ครับ คือผู้หญิงซะส่วนใหญ่ ใช่ แล้วเวลาแบบผู้หญิงเขามาสักที่รักเขาเนี้ยใต้ราวนมมั่งนุ่มคุณรู้สึกไง อยากรู้จริงครับอยากรู้ความลับไหม อยากรู้ความรู้สึกไง คือถ้าเราโฟกัสไปที่รอยสักอะบูมจะไม่เห็นหน้าอกผู้หญิงเลยคือแรกๆอ๋อแรกๆเหรอโอ้ถ้าแรกคุณไม่ได้โฟกัสที่รอยสักเลยใช่ไหม ๆก็โฟกัสสิพี่เนี่ยเดี๋ยวแฟนบูมเข้าไปดูนะบูมตายแน่เลยไม่คือเป็นสิ่งที่ผมมั่นใจอะผู้ชายทุกคนดูก็ต้องมีความรู้สึกว่า ใช่ เฮ้ยอยากรู้ความรู้สึกจริงๆอะ ว่ามันเป็นยังไงเพราะคุณมีโอกาสได้แบบได้เจอผู้หญิงมากๆนี่คุณถือว่าเป็นผู้ชายที่แตะต้องเนื้อตัวผู้หญิงได้มากที่สุดคนหนึ่งเลยนะบูมครับพี่นอกจากหมอสูแล้ว ก็เป็นบูมนี่แหละแล้วคุณจงไม่คิดจะสักแบบตรงแถวราวนมบ้างเหรอฮะเรียบร้อยแล้วครับใครสักให้นะบูมครับผมถามคุณส้มเลยดีกว่า คุณส้มเขินไหมก็เหมือนจะเขินนะคะเหมือนจะเขินคือไงคือก็ตอนแรกก็เขินคือไงเราขอโทษนะผมไม่ได้ลามกนี่คือศิลปะล้วนๆเราพูดคุยเรื่องของรอยสักคือคุณต้องถอดเสื้อถูกไหมแล้วแต่คุณใส่เสื้อในอยู่ปะแล้วเวลาเขาสักขอโทษนะฮะตอนนั้นไม่ได้ใส่เสื้อในครับแต่ว่าใส่เป็นแปะเป็นปีกนกอะค่ะเป็นแค่แปะเฉยใช่บาแปะแล้วคุณก็ไม่ทราบมีแฟนปะไม่มีค่ะเอาเนี่ยไอตอนสักตอนนั้นมีไหมไม่มีค่ะไม่มีโอเคไม่เคยถามว่าแฟนจะหึงอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แล้วตอนแรกเราก็ไม่รู้สึกเขินไม่รู้สึกเหมือนจะเขินแต่เราเข้าใจว่าเรามาสักอะไอคำถามที่ว่ามีแฟนเนี่ยพี่เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งของการสักเนี่ยคุณมีแฟนหรือเขามีแฟนลูกค้าครับลูกค้าเพราะว่าบางทีลูกค้าเข้ามากับแฟนอย่างเงี้ยแล้วตัวลูกค้าเขาจะสักตำแหน่งที่แบบว่าโปซ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแฟนเข้ามาด้วยแล้วก็เวลาสักเนี่ยมายืนจ้องเลยแล้วแบบเราก็แบบชวนคุยบ้างเขาก็แบบเงียบๆก็มีมันกลายเป็นทำให้กดดันเราเข้าใจได้เคยมีแบบเอาไหนลองเล่าเคสที่แบบเรากดดันที่สุดได้ไหมว่าแบบมันเป็นยังไงเคสนั้นอะเคสกดดันสักฟรอนต์ตรงนี้ครับพี่โค้งใต้ราวนมอยู่ตรงติดกับเสื้อในพอดีเลยอะคือเอานิ้วไปทาบข้างบนก็เป็นหน้าอกแล้วอะแล้วก็มากับแฟนแต่อันเนี้ยที่กดดันเพราะว่าแฟนเขาว่าเป็นทอมเราเหมือนแบบตัวเราก็แบบไม่ค่อยจะชอบเพราะเราเป็นทอมทีเนี้ยเขาก็มายืนกดดันเราชวนคุยเขาไม่คุยกับเราสักคำเลยคือคุณคุยกับเขาแต่เขาไม่ตอบคุณเลยเขาตอบแค่แบบค่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่สนทนาต่อคือคุณรู้ว่าเขาถึงคุณอยู่ใช่เขาพยายามที่จะแบบบีบเราให้เราแบบทำงานระวังนะอย่าโดนอะไรเขามากอะไรอย่างเงี้ยครับรู้ตัวได้เลยครับพี่นะแล้วผู้หญิงแฟนเขามีแบบว่าทอมคนนั้นไหมแบบ
นี่เธอให้เขาสักไว้สิก็ มี เรา ครับ คุย มี กันแล้วอะไรแล้ว มีพยายามจะเบี่ยงให้แฟนเขาไปนั่งรอที่โซฟาครับจะได้ไม่ต้องมายืนบีบกดดันมาก เพราะเราแบบพยายามที่จะเอนเตอร์เทนเขาแล้วแต่เขาไม่ เดี๋ยวเห็นตัวเทก็ เขาไม่ตอบโพสต์เราเลยอะเขาเมินไปเลย มา ครับพี่ จักครับบูม สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องผมบอกกันเลยนะฮะนี่คือเจ้าพ่อช่างสักลายมินิมอลของประเทศไทยประมาณ4 ปีเราบอกว่าเราเริ่มมาสักสไตล์มินิมอล ครับ ก่อนหน้านี้เป็นช่างสักมาแล้วกี่ปี ประมาณ 3 ปีได้ ก็คือแต่ก็รวมเป็น ใช่ครับโดย 7 ประมาณ ตอนมาสักใหม่ๆเนี่ยก่อนมาเป็นช่างสักเนี่ยทำไมถึงคิดว่าเฮ้ยเรามายึดอาชีพนี้เป็นช่างสัก ตอนนั้นเรียนอยู่ที่มหาลัยคืออยู่ปี 1 ปี 2 เราค่อนข้างเกเรกลับบ้านมาก็ไปแทงนุกบ้าง ไปเข้าสารบ้างไปแบบ คือไม่ชอบอ่านหนังสือ ใช่ไม่ชอบการเรียนเลย แล้วมันมีคำว่าเป็นช่างสักได้ไงวะ ทีเนี้ยคือตอนประมาณมัธยมปลายเนี่ย ครับ คือเพื่อนเขาเปิดเพลงหนึ่งให้ฟัง เออ เป็นเพลงของวง Avenged ทีนี้ Avenged ผมก็เลยเห็นรอยสักที่หน้าอกเขา เออ แล้วรู้สึกว่ามันเท่ดี อืม ทีนี้เราก็เลยอยากจะไปสักตามเขา แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าคุณอยากได้แบบเขาเนี่ย อืม บุมไปที่ร้านที่เขาสยาม เออ เขาบอกว่าน้องต้องมี 40,000นะเนี่ย อืม บุมมีแค่ 2,000 บุมมีแค่ 2,000บุม ต เล อย นนั้นทำ ดา ไง ว ให้ ก หาย ระจุ เซี ก ยนตอนนั้นทำไงให้หายเซียน เราก็สักตามที่เรามีครับ เอาแค่นี้ก็ได้ งั้นก็เอาแค่ตรงเนี้ย ใช่ กูมีอยู่2,000กูไปสักแค่ตรงนี้ แล้วคุณ ใช่ ไปร้านที่สยาม ใช่ครับ ทีนี้พอเริ่มเรียนไม่ไหวเนี่ยเพื่อนเขาก็เลยแนะนำว่าทำไมไม่เอาเวลาที่มึงไปแทงนกหรือไปเสียเวลาเนี่ย เออ ไปซื้อเครื่องสักชุดเล็กๆ ก็มาสักให้แบบ ตอนวาดรูปเป็นไหม ตอนนั้นเกลียดมากครับพี่คือชีวิตนี้ไม่เอาอะไรเลยอ่ะ คือคุณ1ไม่เรียน อ่า 2เกลียดวาดรูป เกลียดทุกอย่างเลยพี่เกี่ยว เกลียด กับ ทุก กา อ ร ย่าง เรียนอ่ะ กู ใช่ เอามันอย่างเดียวชีวิต ใช่ กู ชีวิตเอา มัน สนุกอย่างเดียวเลย แต่ที่ชอบคือชอบรอยสัก ครับ ที่อยู่บนเรือนร่างของตัวเองเริ่ม ใช่ ตรงนั้น ใช่ ก่อน ใช่ครับ แล้วก็เลยงั้นเพื่อนบอกมึงไปซื้อเครื่องสักมาลองดู ใช่ แล้วเป็นไง ว่าตอนนั้นสักเป็นหนังเทียม เราก็แบบส่งไปใน เทียม ส่งไปในกลุ่มเพื่อนก่อนว่า เออ รอดเหรอวะ เอออ อย่างเงี้ยเพื่อนบอกมึงเลิกเถอะ เลิกเถอะ เออ ไม่ต้องสักแล้ว เออ ไปมีฝีมือแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยครับ เออ บุมก็เลยแบบเซ็งๆละแต่อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นทีเนี้ยบุมก็เลยไปถามอาม่าแบบบุมก็เลยวาดรูปแบบขำๆเล่นๆนะไปให้อาม่าดูเนี่ยอาม่าครับเนี่ยบุมกำลังจะเปิดร้านสักหรืออะไรอย่างเงี้ย อืม เขาก็บอกเอาดิอาม่าหนับหนุนเลยเนี่ย เออ มานั่งวาดรูปกับอาม่าก็ได้เพราะอาม่าก็วาดรูปเขียนหนังสือเก่ง ใช่ นั่นคือ ครับ ที่มาที่ไป ใช่เราเลยมีแรงกระตุ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบเอาจริงอ่ะจากคนที่มีแบ็กกราวด์เลยและเกลียดการวาดรูปอ่ะกว่าจะมาเริ่มสักเป็นเรื่องเป็นราวคุณใช้เวลาเนี่ยนานขนาดไหนอ่ะ โอ้ประมาณ 3 เดือนครับพี่ 3 เดือน 3 เดือนคือไม่ทำอะไรเลยนะพี่ไม่ไปเรียนไม่แทงนุกไม่หาผู้หญิงไม่ไปเข้าสารไม่ไปไหนเลย คือฝึกสัก ใช่ครับ อย่างเดียว สักกับหนังเทียมอย่างเดียวครับ คุณไม่ได้ลองกับหนังคนจริงๆถูกป่ะ ลองครับพี่ดูไหม อ๋อลองกับขาตัวเองเหรอ ใช่ใช่ เดี๋ยวเราดู ได้ คือลองจากขาตัวเองก่อน ใช่ครับ เพราะว่าอาจารย์บุม เอออ อาจารย์บุมขออนุญาตอาจารย์บุมที่ข้าวสารเนี่ยเขาบอกว่าช่างสักทุกคนในข้าวสารเนี่ยคุณไปเปิดดูได้เลย อืม ขาจะเละทุกคน เพราะว่านอกจากสักหนังเทียมแล้วเนี่ยก่อนคุณจะสักให้คนจริง คุณต้องสักให้กับตัวเองก่อน ทีนี้พอบุมเห็นเนี่ยขาทุกคนคือมันเละหมดเลยเพราะว่าเขาเริ่มลายใหญ่ ครับ สักไปปุ๊บเอามาทับอ่าทีนี้บุมก็เลยทำเป็นมินิมอลอันนั้นก็อีกหนึ่งจุดเริ่มต้นเหมือนกันเพราะเราไม่อยากขาเละเราเลยเอาเป็นพวกแบบซิมโบลสัญลักษณ์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับมาแปะ ในตัวบูมเองเนี่ยไหนขอดูรอยสัก ได้ครับพี่ เออ เอาที่แขนกันแล้วกัน ได้ ประมาณนี้ครับ ก็ไม่ได้สักมินิมอลนี่หว่า มันก็ไม่มินะพี่ จริงๆแล้ว มันก็ใหญ่พอสมควรนะ จริง ๆ เป็นคนที่โอเค ชอบสักมินิมอลแต่ว่าให้ ครับ เลือกสักมินิมอลในร่างกายเนี่ยชอบไหม ไม่ชอบครับพี่คือส่วนตัวมันมองว่ามันแบบมันเล็ก มันไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยไม่ชอบ คือสรุปก็คือถ้าเกิดอยู่บนร่างกายตัวเองเนี่ยก็ อืม เลือกที่จะสัก ใช่ ทั่วไป ใช่ครับ เอา ทั่ มาว ไปเลย มาดูรอยสักของคุณดีกว่า อ่า มาทีละแขนแขนเนี้ย เอาฝั่งนี้ก่อนนะ แขนนี้มีอะไรบ้าง แขน ควา นี้ หา มี ย จริง ๆ ความหมายไม่ค่อยมีอะพี่เอาสนุกล้วนๆเลยตอนนั้น อ่า ตอนนี้อันนี้ก็จะเป็นหน้าซาตาน เออ คือบูมอะยึดบูมชอบดูเรื่องไอ้นี่ไมเคิลสโคฟิลด์พิซซันเบก อ๋อแล้วบูมก็เอาพวกแบบรอยสักจากพระเอกอะเอามาแปะอย่างอันเนี้ยมันก็เป็นรอยสักที่ทำให้เขาเป็นอิสระได้ เพราะว่าเขาเอารอยสักเนี้ยเอาไปฉาย
ที่ผนัง เออ แล้วเอาเครื่องตีไข่อะมาเจาะ แล้วค่อยทุบเพื่อแหกคุก บูมก็เลยชอบ แต่บูมไม่ได้ชอบความหมายแค่รู้สึกว่ามันทำให้พระเอกคนนั้นเป็นอิสระได้ แต่อันนี้มันมีข้อผิดพลาดนิดนึงก็คือว่าเวลาเรายืนตรงอะครับพี่ ครับ เราจะหุบแขนเข้ามา ซึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้รอยสักอันเนี้ยมันจะไม่มีใครได้เห็นเลยเพราะว่าตอนแปะอะเราเบะแขนออกมาเพื่อที่จะให้มันสวยในแพทเทิร์นนี้ แต่เราลืมไปเรามารู้อีกทีคือสักเสร็จไปแล้ว โอเค มันก็เลยหุบเข้ามา คุณก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าตอนนั้นอาจจะขยับออกมาหน่ ใช่ อยจะได้ ใช่ครับ คนให้คนได้เห็น ใช่ แล้วก็ข้างนี้ก็คือสไตล์ก็ จะเป็น ได้อะไร สี ก็ หมด ได้ เลย เป็น ครั กะ บ โหล พี่ กเป็นดอกกุหลาบ ใช่ใช่ ก็คือเราเน้นศิลปะว่าอยากได้ตอนนั้นก็สั่ง ใช่ครับรีบมาก คือมันเป็นความผิดพลาดสมัยเด็กๆเลยครับพี่เพราะว่าเราไม่ได้ศึกษาเลย เราเดินเข้าไปในข้าวสารเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากสักเราเดินเข้าไปถามเลยลายนี้เท่าไหร่ ไม่ดูแม้แต่ผลงานเขาเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ก็เลยกลายเป็นมันผิดพลาด มาทางด้านนี้แม่ มาด้านนี้บ้าง อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาต ได้ เนี่ยอันเนี้ยมันเป็นความผิดพลาดชิ้นที่แบบว่าหนักกว่าข้างนี้อีกครับ หนักแบบ นี่ชีวิตรู้สึกผิดพลาดเยอะนะ ผิดพลาดที่ ข้างนี้เดี๋ยวพี่ดูข้างล่างแล้วดูข้างบนเนี่ย พี่ดูออกไหมดูไม่ออกหรอกว่ามันคืออะไร มันคือเหมือนค นี่คือ ล้าย แขนคนนะเหรอ ๆใช่ครับถือดาบเนี่ยถือดาบลงมาแทงอยู่ อ๋อโอเค ใช่ซึ่งจริงๆด้านในเนี่ยมันเป็นหน้าพระเยซู ซึ่งเขาสักออกมาแล้วเนี่ยมันเหมือนวินมอไซค์หน้าบ้านไงไม่รู้อ่ะ ก็เลยไปทับดีกว่ามันไม่สวยเลยครับสุดท้ายทับยังไงมันก็แย่อยู่ดี มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับแบบ อะไรก็ คุณ ไม่ เอา รู้ กระดาษมาแผ่นหนึ่งแล้วก็วาดรูปนี้แล้วก็วาดรูปอีกรูปหนึ่งเนี่ย ใช่ ทับเข้าไป ครับ มันก็ ใช่ มันไม่ใช่งาน cover อ่ะ ใช่มันเป็นโค้ดแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่ มันไม่สวยเลยอ่ะ เอ้ยแต่นี่สวยนะ แต่ด้านในพอได้อยู่ครับ มาแล้วตัวสักอะไรบ้างในตัว ในตัวเปิดไหม เปิดเลยโชว์หมดเลย ในตัวก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้สักสมัยตอนชอบแบบจัสตินบีเบอร์ คนที่ชอบ Justin Bieber แล้วก็เขียนตามเขาอะ Son of God แล้วก็มีหน้าแบบ คือคุณอันนี้คือเป๊ะ Justin ไม่ Bieber เป๊ะครับไม่เป๊ะ แต่เขียน Son of God เหมือนกัน ใช่เขียน Son of God แพทเทิร์นเดียวกันฟอนต์เดียวกันครับ อ่า อันนี้ข้างหน้า ตอนนั้นเพิ่งจะเสร็จแหละ เพราะว่ามันเจ็บมากบุมไม่ไหวอะเนี่ยก็ให้ช่างอาร์ตเขาทำให้นี่แหละครับ เอาลายสักที่ตัวเองมีความรู้สึกว่าอันนี้แหละ ใช่เลยว่ะไม่ผิดพลาดแน่มีการศึกษามาก่อนอย่างดี ดูพอร์ตโฟลิโอช่างสัก ครับ คือลายไหนที่ประทับใจตัวเองมากที่สุด ลายไหนที่ประทับใจตัวเองมากที่สุดเหรอ ที่มีความรู้สึกใช่เลยตัวเราเลยอ่ะ ข้างหลังครับพี่ ดู ข้างหลังจะเป็นซ้ายกับขวา ซ้ายกับขวานี่จะเป็น อ๋อ ของไอ้นี่เหมือนกันพิซเซนเบกเหมือนกันครับ นี่ผมชอบดิสเซนเบกมาก ซึ่งบุมดูช่างออสเอ็นทีแทททูครับพี่ ซึ่งงานพี่เขาโอเคมากๆเลยบุมก็เลยจองคิวไปกับพี่เขาเงาเขากล้ามเนื้ออะไรพวกเนี้ยคือมันเพอร์เฟกมากเลยอะแต่โคตรเจ็บมากข้างหลังข้างหน้านี่เจ็บพอกันเลย ขานี่คุณจะผมไม่อยากเห็นจริงๆคุณจะถลกยังไงไม่ให้เห็นของคุณเนี่ย ไม่เห็นเกงในใช่ไหม อ่ะพอดีว่าบุมสั่งสีเรืองแสงมา แล้วก็อยู่ตรงนี้ นี่มันจะอยู่แอบซ่อนไว้ เพราะว่ามันต้องเห็นไฟใช่เว้ย เนี่ยมันจะมีอยู่ นี่ นิดๆ มินิมอลเริ่มมาแล้วนะตามขาเนี่ย ครับใช่อันนี้คือสักเองสมัยเริ่มต้นเนี่ย คืออย่างที่คุยกันมาเนี่ยบูมเองเขาสักแนวมินิมอลมา4 ปีแล้วก็แปลว่ามินิมอลเนี่ยจริงๆมีมาสักพักใหญ่แล้ว ครับ ถูกต้องไหมคุณว่าทำไมคนถึงเป็นกระแสในเรื่องของการสักมินิมอล ข้อแรกเลยมองว่าใช้ชีวิตง่ายมันเล็กมันแอบซ่อนได้ ครับ เข้าสังคม ครับ แบบอย่างเป็นแอร์อย่างเงี้ยบางสายการบินเขาก็ตรวจแบบเป๊ะมากเลย บางสายการบินเขาก็ให้สักแต่แบบอย่าให้เกินร่มผ้าออกมา แล้วก็เรื่องการทำงานอื่นๆครับที่บริษัทเอกชนเขาจะค่อนข้างซีเรียส คือเท่าที่ดูแล้วเนี่ยเท่าที่คุณดูมาแล้วจริงๆแล้วเนี่ยคนเรามนุษย์เราเนี่ยอยากสักกันเยอะมากเลยนะครับคุณว่าอะไรคือเสน่ห์ของคุณที่ทำให้พูดถึงงานมินิมอลเนี่ยถ้ามีโอกาสได้สักกับคุณแล้วผมว่าคุณคือคนแรกๆคนต้นๆที่เขาที่จะเลือกสักด้วย มุมมองว่าเรื่องแนวการถ่ายรูปครับพี่คือใน IG ใน IG บูมเนี่ยซึ่งถ้าพี่เข้ามาดูอ่ะมันจะมีพวกรูปแบบค่อนข้างจะติดเหลวนิดนึงเซ็กซี่โป๊อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งบูมจะทำแบบนั้นอ่ะมาตั้งแต่ประมาณปี 58 เริ่มต้นเลยเพราะบูมเห็นใน Instagram ฝรั่งว่าเขาว่าเอารอยสักมินิมอลเนี่ยซึ่งมันไม่ได้มีเอกลักษณ์มากสู้แบบพวกใหญ่ๆแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมมันก็เลย
ไม่ค่อยมีแนวการถ่ายรูปที่จะทำให้รูปรอยสักมินิมอลเนี่ยบูมขึ้นมายกเว้นว่าเอาความเซ็กซี่ของเรือนร่างเอามาบวกเท่านั้นเองครับคือเราเป็นผู้ชายเราก็ไม่รู้หรอกเราก็ได้แต่ดูโอ้โหบูมแม่งโชคดีว่ะแม่งได้สักแต่นี่จะต้องตัวผู้หญิงโคตรเยอะเลยจริงๆแล้วไม่ใช่คือเวลาผู้หญิงเขาเห็นรูปพวกนี้เขามีความรู้สึกเฮ้ยเราแม่งสามารถดูเซ็กซี่ได้กับรอยสักมินิมอล ถูกต้องค เพี รับ ยงแค่นี้ ใช่ครับใช่ คิดไม่ถึงตั้งแต่เราสักมามินิมอลบนร่างกายคนคุณประทับใจรอยไหนมากที่สุด รูปครอบครัวครับพี่ รูปครอบครัว รูปครอบครัวเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู ครับ มันจะเป็นว่ารูปที่ดัดแปลงมาจากรูปจริงครับ ครับ อย่างเช่นขอบคุณครับพี่อย่างเช่นรูปนี้ ลูกสาวก็ตัดเป็นเส้นแบบนี้แต่ของคนนี้เขาลงสีด้วย แล้วก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหลังคือความหมายตรงตัวมาก ไม่ต้องมีอะไรมาดัดแปลงให้มากความเลย คือเขาส่งมาอย่างนี้แล้วคุณก็บอกเขาว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ดีกว่า แล้ว คื ก็ อ กลายเป็นตอนนี้เป็นซิกเนเจอร์ของคุณอะ ครับ รูปแนวอย่างนี้ ใช่ครับ ประทับใจ ประทับใจมาก เพราะอะไรฮะมัน เพราะว่า ปทับใจตงไหนฮ เพราะว่ามันสื่อความหมายได้ดีที่สุดแล้วอะครับ รูปครอบครัวเนี่ยหรือรูปพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยครับรูปงานแต่งรูปลูกชายลูกสาวอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ ก็เลยมองว่ามันเป็นอะไรที่น่าประทับใจกับการที่เขาเลือกที่จะสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ หนึ่งคน ผมมั่นใจว่าคนนี้เป็นคนหนึ่งที่มีส่วนทำให้คุณมีชื่อเสียงทุกวันนี้คนรู้จักกันเยอะขนาดนี้คน follow IG คุณ 400,000 คนวันนั้นคือคุณพลอยน้องพลอยเชอร์มาน ครับพี่ เดี๋ยวลองเล่าเรื่องน้องพลอยหน่อยเป็นยังไง ตอนแรกเนี่ยบูมอะได้มีโอกาสสักให้กับผู้จัดการเขาชื่อพี่โน้ต ครับ แล้วบูมอะไม่รู้ว่าเขาเป็นผู้จัดการของพี่พลอยเชอร์มานทีนี้พอเขาสักกลับไปเสร็จปุ๊บรู้สึกว่าอาทิตย์ถัดมาเขาก็ทักมาในไลน์บูมบอกว่าเนี่ยพี่พลอยเชอร์มานอยากสักบูมเห็นน็อตติหน้าจอละบูมดองเขาไปเลยประมาณ3 ชั่วโมงบูมเขินมากเลยแบบแค่ได้อ่านอ่ะแค่ได้อ่านปุ๊บบูมตกใจมากเลยเพราะพี่พลอยนี่เป็นดาราคนแรกในชีวิตบูมเลยที่บูมได้ใกล้ชิดหรือว่าได้สักให้อะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้สุดท้ายบูมก็เข้าไปคุยกับตัวพี่โน้ตเองว่าเขาจะมาวันไหนจริงหรือเปล่าเนี่ยพี่อัมบูมไหมอะไรเงี้ยสุดท้ายเขาก็มาแล้วบูมก็เลยจัดคิวเวลาให้เขาเป็นช่วงเวลา3 ทุ่มเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมีแบบลูกค้าเข้ามาพลุกพล่านหรือแบบมาความเป็นส่วนตัวของเขาอะไรเงี้ย ตอนนั้นพลอยสักไหน สักที่ข้อมือครับ ที่ข้อมือ ช่วงนี้เป็นรูปเป็นลายเส้นครับเป็นพระบรมพิไทยของในหลวงรัชกาลที่9ครับก็เขาชอบมากแล้วก็อีกข้างหนึ่งเนี่ยจะเป็นดาวเล็กๆ ตรงนี้ซึ่งก็มีความหมายของเขาเพราะว่าตัวเขาเคยอ่านหนังสืออะไรเกี่ยวกับดวงดาวหรือสักอย่างเนี่ยครับแล้วเขาชอบดาวก็มี2 อันนี้ครับแล้วก็พลอยก็โพสต์รูปไปแล้วก็แฮชแท็กมาถึงคุณใช่มันก็เลยทำให้โอ้โหทุกคนรู้จักคุณแล้วก็สักลายมินิมอลเฮ้ยแหมพลอยสักมีพลอยเป็นไอดอลก็ต้องมาสักกับคุณใช่ครับมีเยอะมากส่วนสำคัญเลยป่ะคุณว่าเยอะมากๆเลยครับที่เขาบอกว่าเขามาเพราะว่าพี่พลอยมาอยากให้น้องเนี่ยบอกกับทุกคนนะฮะคนที่ชมอยู่นะตอนนี้ดูกันอยู่เนี่ยว่าการที่จะสักมินิมอลเนี่ยนะอยากได้รอยสักมินิมอลสักลายเนี่ยต้องยังไงบ้างเรื่องการเตรียมตัวเรื่องรอยสักมินิมอลเนี่ยข้อแรกเลยดูลายที่อยากได้ก่อนครับศึกษาร้านดูรีวิวแล้วก็ความสะอาดแต่ความสะอาดเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยากมากเพราะว่าคุณต้องมาถึงร้านเขาก่อนคุณถึงจะเห็นบรรยากาศร้านว่าร้านเขาเป็นยังไงเรื่องอาชีพการทำงานติดต่อสังคมในอนาคตว่าเราจะต้องทำงานยังไงครอบครัวจะมีผลกระทบอะไรไหมการเงินการงานเราพร้อมหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วก็ค่อยว่ากันครับศึกษาดีๆก่อนรายละเอียดมันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนมากครับเขาสักครั้งเดียวต่อให้คุณไปลบเนี่ยยังไงมันก็มีด่างยังไงมันก็มีรอยแผลเป็นเข็มกรีดลงไปแน่นอนคือรอยสักมันไม่ทุกสิ่งทุกอย่างนะบางทีไปตามใจตัวเองมากก็ไม่ได้หรอกมันต้องมีองค์ประกอบโดยรวมว่าจริงๆแล้วเราพร้อมจริงหรือเปล่าที่จะมีรอยสักใช่เยี่ยมมากนะขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ
รอยสักมินิมอลถึงแม้มันจะเล็กแต่มันก็แฝงไปด้วยความหมายและความเป็นตัวตนของคุณนะครับฉะนั้นรอยสักไม่จำเป็นต้องใหญ่อลังการมีคนเห็นเยอะแยะโชว์รอยสักของคุณแต่สิ่งที่คุณสักลงไปนั้นสิ่งที่เป็นตัวตนของคุณมากที่สุดอันนั้นแหละฮะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดซึ่งวันนี้เราก็ได้เรียนรู้จากช่างสักป๋าแล้วกันนะฮะโอ้โหกุชชี่ทั้งตัวซะขนาดนั้นและบูมโซแดดนั่นเองเราก็น่าจะรู้กันนะครับพอได้ดูคลิปแล้วเนี่ยเราก็รู้กันว่าทำไมคนถึงมาสักกับเขาเยอะมากเลยทีเดียวขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้าถ้าคุณชอบ EP นี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับเจอกันใหม่ครับ